คือพี่ต้องคิดว่าแบบคนต้องเข้ามาลุมจีบเราเยอะดิพอรู้ว่าเราโสดอะไรเงี้ยก้าวตอบพี่หน่อยพี่ถามก้าวเนี่ยมันจะมีความแบบชอบต่อเมื่อเขาต้องมาชอบเราก่อนอ๋อเขาต้องแสดงออกก่อนเราถึงจะเริ่มใช่เราถึงจะเริ่มรู้สึกอ๋อโอเคอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้แบบว่าเป็นคนชอบคนก่อนเทมิโหดอ่ะเหมือนเป็น how to จีบก้าวเลยนี่เป็นขุมทรัพย์นะเนี่ยทุกคนอันนี้ไม่ใช่ขุมทรัพย์นะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่มัจจุวันนี้มีแขกอีกแล้วก้าวสุภัสราสวัสดีค่ะโอ้ยจริงๆก้าวนี่เป็นแบบเป็นน้องที่รู้จักกันมานานมากแต่หลังๆไม่ค่อยได้เจอกันแต่ล่าสุดมีเจอในงานปะปายนิดหน่อยใช่เราเหมือนแยกย้ายสายการทำงานแยกย้ายสายยังไม่ได้แสดงทั้งคู่แต่ว่ายังไม่มีโอกาสโคจรมาแต่เราก็ใกล้ๆกันนะพี่มาก็ไปเล่นช่อง3ก้าวอยู่ช่อง3แต่ว่ามันแค่แบบเหมือนไม่ได้เจอกันที่ละครเลยใช่อาจจะเวียนมายังไม่เจอกันแต่วันนี้ได้เจอกันแล้วสบายดีไหมสบายดีไหมคิดถึงสบายดีเธอทุกวันนี้คนก็ยังดูฝากไว้ได้ไกลเธอนะเธอใช่ไหมก็แบบคิดในใจว่าทุกคนไม่มีใครกลับไปดำน้ำเลยอ่ะมันคงหนาวมากแต่ก้าวกลับไปอินดำน้ำหรือเปล่าใช่ฉันกลับไปดำน้ำแต่ว่าสิ่งที่อินนอกจากการดำน้ำเนี่ยมีเรื่องพิลาทิสด้วยใช่จุดเริ่มต้นมันคืออะไรคือตอนที่ก้าวเข้าช่อง3แรกๆอ่ะก็ต้องมีเล่นละครบู๊แล้วก็ต้องออกกำลังกายก็คือเวทเทรนนิ่งด้วยนะแล้วก็แบบรู้สึกปวดเมื่อยหลังๆก็แบบหากิจกรรมอันนี้เป็นเรื่องของวัยตามวัยพอโตขึ้นแล้วแบบเฮ้ยมันตึงหัวแกเล่นโทรศัพท์เราตึงนั่งอยู่ในกองแล้วมันตึงอะมันนานๆรอนานอะไรเงี้ยก็เลยหากิจกรรมที่แบบช่วยเรายืดดีเลยคือตอนเนี้ยเอาจริงพี่มีปัญหาเรื่องหลังมาช่วง1 ปีที่ผ่านมาเตะบอลแล้วปวดหลังผู้ชายเล่นได้เนี่ยแหละวันนี้จะให้ก้าวเนี่ยมาสอนพี่วิชาเราแบบโปรถึงขั้นไหนแล้วกี่ปีแล้วจริงๆก็วันปีหนึ่งแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ต่อเนื่องมากมันมีอะไรบ้างสมมติท็อปสุดเนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ยคือ10 beginner คือ1 ก้าวประมาณเท่าไหร่1แล้วกันเฮ้ยเอาหน่อยนะแบบพี่จะไว้ใจได้ก็เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเดี๋ยวฉันช่วยเซฟโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรกันเนี่ยให้ก้าวสอนเลยเดี๋ยวค่อยไปคุยไปตอนนั้นโอเคมาพี่พร้อมแล้วก้าวคืออุปกรณ์หลักๆเนี่ยพี่แปลกใหม่กับอันนี้มากคือถุงเท้ากันลื่นใช่ไหมใช่ถุงเท้ากันลื่นเวลาที่แบบเหมือนเราเหยียบแบบพวกเบาะอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องแบบสลิปไปสลิปมาอะไรอย่างเงี้ยหรือเหยียบพื้นเวลาแบบเราทำอย่างเงี้ยมันไม่ลื่นไงพี่หมาเนี่ยมันก็จะหนึบคือพี่อย่างนี้ได้เลยนะนี่แบบเกินแกแต่ของก้าวดูโปรมากดูใช่มันแบบเนี่ยมีแยกนิ้วมันจะได้ถนัดไงเธอแต่มันก็แอบใส่ยากแหละก็โอเคสบายดีเราชินแล้วมาจะคุยไปเล่นไปนะท่าแรกมันจะเป็นช็อตแพลงค่ะพี่มาร์ทเราก็คือยืดแกนลำตัวนะก็จะอย่างนี้นี่เราแค่ผลักสะโพกออกไปอย่างนี้ยืดแต่ตัวต้องตรงตลอดตัวตรงเหมือนแพลงอย่างนี้แล้วเราก็กลับมาสัก6 ทีเกรงหน้าท้องไว้มันก็จะได้ตรงแบบเหมือนแกนกลางมันจะแข็งแรงพวกพิลาทิสรู้สึกไหมรู้สึกนะฟีลอยู่ก้าวอัปเดตชีวิตให้พี่หน่อยเป็นไงบ้างคือจริงๆแบบไม่ค่อยได้คุยมีพี่โทรไปแซวนิดหน่อยไม่ได้คุยเลยเพราะว่าพี่มาร์ทเขามีความรักไงไม่จริงเขามีความรักเขาก็ลืมน้องลืมเต้าพี่ไม่เคยลืมไม่เคยทักมาหาหรอกเขาลืมน้องไปแล้วแต่พี่หาไลน์ก้าวไม่เจอก้าวชอบเปลี่ยนชื่อไลน์เป็นแบบฉันเปลี่ยนไปนานแล้วไม่รู้ฉันเปลี่ยนนานแล้วนั่นแหละก็โอเคช่วงนี้ก็เรื่อยๆทำงานทุกวันค่ะกลับมาจากอิตาลีก็ยังไม่ได้พักเลยแล้วนี่มาถ่ายรายการด้วยแต่โดยรวมสบายดีแฮปปี้สบายดีแฮปปี้ถ้าต่อไปไหมถ้าต่อไปก็ยกเข่าขึ้นค่ะพี่มาร์ทโอเคแล้วเราก็ยืดอันนี้เริ่มยากนะเหมือนแมวเลยเนี้ยแมวมันชอบยืดตัวนี่หรอปะมันดูง่ายนะแต่มันไม่ได้ง่ายนะเราก็ดึงออกมาโอเคตอนดึงเข้าเราก็หายใจออกตอนก้าวดึงเข้ามาดูดีว่ะมันต้องเอาหลังขึ้นปะเอาช่วงเนี้ยแค่นี้เหรอก้าวแล้วความรักเป็นไงบ้างความรักช่วงนี้เป็นไงโสดสนิทไม่มีคนคุยเลยพี่มา100%เลยเหรอ100%เลยไม่มีเลยเหรอไม่มีเลยมันไม่มีใครเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่มีใครเข้ามาคือพี่ต้องคิดว่าแบบคนต้องเข้ามาลุมจีบเราเยอะดิพอรู้ว่าเราโสดอะไรเงี้ยก้าวตอบพี่หน่อยพี่ถามก้าวเนี่ย
ก็คนมันคิดแบบพี่มาเยอะมันก็เลยไม่เข้ามาไงอ๋ออย่างนั้นเหรอไม่มีเลยมันเป็นจริงๆนะเพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะพอเหมือนเราอยู่จุดหนึ่งอ่ะพี่มานึกออกว่าถ้าพี่มาเป็น9อ่ะคนก็ต้องคิดแล้วแบบเขาคงคุยเยอะแน่เลยเขาคงมีคนคุยเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคนที่เข้ามาส่วนหนึ่งอ่ะมีความมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งป่ะใช่ป่ะล่ะมันก็เลยไม่มีไงอ๋ออ่ะอันนี้คือก้าวบอกอะนะว่าจริงๆอ่ะไม่มีอย่าไปกลัวซะก่อนแล้วแบบในวงการที่แบบพี่สงสัยเนี่ยอย่างพี่เกสเนี้ยเป็นยังไงตอนทำพี่เห็นเขาคอมเมนต์แล้วแบบตอนพี่ถามในรายการก็มีหน้ากุ้งกริ่มเป็นอย่างนั้นนะทุกรายการเป็นอย่างนั้นนะทุกรายการแต่ไม่มีอะไรพี่น้องกันไม่มีพี่เกสเนี่ยไม่เคยมีการไดเรกหรือไม่เคยมีการคุยอะไรกันส่วนตัวเลยผมไม่กล้าจีบไงแต่พี่เกสเขาบอกเขาเป็นอินโทรเวิร์ตอ้าวเหรอเขาบอกเขาแบบชอบมีโลกส่วนตัวเฮ้ยแต่เขาไม่ค่อยออกรายการใครนะแสดงว่าเขาสนิทกับคุณนะพี่หลอกมาอะไรแหละเขาอุตส่าห์มาออกให้ท่าต่อไปก่อนนี่เราเอาขาออกมาอย่างนี้ขาเนี้ยขวาก่อนแล้วก็พี่มาเหยียบไอ้ตรงเนี้ยไอ้แท่นเนี้ยเหมือนเดิมข้างซ้ายแล้วพี่มาก็เหมือนดึงตัวขึ้นใช้แกนกลางลำตัวเหมือนเดิมนะดึงตัวขึ้นแล้วก็ยกเดี๋ยวแล้วพี่มันก็ยืดทำสตริงออกอย่างนี้โอ้โหมีความแบบว่าคลายเส้นแล้วก็เอาแกนกลางของตัวยกขึ้นงอตัวเป็นแบบ extension contraction อุ้ยเมื่อกี้ก้าวรู้สึกเหมือนก้าวเป็นครูอยู่แบบหนึ่ง extension contraction พี่ถามมีสเปคหน่อยจริงๆเรื่องเนี้ยคือคนเราโตขึ้นมันก็มีสเปคแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่ก็เปลี่ยนก้าวเป็นไงบ้างตอนนี้สเปคณปัจจุบันไม่ได้มีตายตัวพี่มาก็แบบคนที่อยู่แล้วทำให้ชีวิตเรามันดีกว่าตอนอยู่คนเดียวคือเหมือนเราอยู่คนเดียวเราคบกันแล้วดีขึ้นใช่ส่งกันไปเราก็รู้สึกว่าถ้ามีใครเข้ามาก็อยากให้มันดีกว่าตอนที่เราอยู่แล้วถ้าชีวิตก้าวดีอยู่แล้วมันยากไหมมันก็ยากอยู่นะเข้ามาก็ต้องทำให้แบบชีวิตเราแบบค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีคือแต่จริงๆคืออยู่คนเดียวมันก็แฮปปี้อยู่แล้วเว้ยพี่มาจริงๆนะสำหรับก้าวของก้าวนะมีผู้ชายแบบไหนที่แบบหมดสิทธิ์สำหรับเราเลยไหมไม่ชอบคนไม่มีวุฒิภาวะโวยวายเป็นเด็กนี่หรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราทำงานมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมพี่มาพวกเรา2 คนนะแบบแค้นงานอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างมองเรื่องอนาคตถ้าแบบคนที่แบบว่าเฮ้ยจะมางี่เง่านู่นนี่นั่นหรือว่าแบบไม่มีวุฒิภาวะเราจะรู้สึกว่าเราคุยด้วยไม่ได้คือไม่ได้หมายว่าแบบต้องอายุน้อยกว่าได้แต่ว่าต้องมีวุฒิภาวะก็ต้องเขาก็ต้องทำงานเขาก็ต้องเข้าใจงานอะไรอย่างเงี้ยระดับนึงเปลี่ยนท่าแล้วต่อไปเราก็จะเล่นตรงช่วงแบบแขนบ้างนะพี่มาเราก็จะผลักมันปล่อยพลังเหมือนกันเนาะเหมือนจอมยุทธเฮ้ยโอ้ยมันดีนะเนี้ยแล้วมันก็จะแบบเหมือนมีความแบบพี่มาจะรู้สึกที่ตรงปีกข้างหลังใช่ได้หลังสมมติว่าถ้าบอกตอนนี้ไม่มีใครแบบมาจีบเราเลยเรามีการแบบไปจีบเขาบ้างไหมไม่มีพี่มาก้าวเป็นคนที่แบบมันจะมีความแบบชอบต่อเมื่อเขาต้องมาชอบเราก่อนเขาต้องแสดงออกก่อนเราถึงจะเริ่มใช่เราถึงจะเริ่มรู้สึกโอเคอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้แบบว่าเป็นคนชอบคนก่อนแสดงว่าเป็นคนความรู้สึกช้าหรือเปล่าแต่เราต้องรู้สึกว่าเขาเข้าหาเราก่อนใช่มันจะมีแบบสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบผู้ชายเขาจะจีบหรือแบบชอบเราอะไรอย่างเงี้ยเขาจะส่งสัญญาณมาโอเคเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคนนี้โอเคนะนิสัยดูแบบติ๊กถูกอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วเราก็ค่อยแบบเริ่มที่จะชอบเขาแล้วก็เริ่มแบบทำความรู้จักกันเลยเทมิโหดเหมือนเป็น how to จีบก้าวเลยนะนี่เป็นขุมทรัพย์นะเนี่ยทุกคนอันนี้ไม่ใช่ขุมทรัพย์นะไม่มีใครถามไม่มีใครถามเลยนะนี่ไงหน้าด้านถามให้เนี่ยเห็นไหมเอามาประเด็นเรื่องความสวยของก้าวจริงๆทุกวงเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่ต้องแบบ9เขาเรียกว่าเป็นแบบหน้าสวยในดวงใจของผู้ชายแต่ละคนแล้วเราเคยแบบถูกบูลลี่บ้างไหมตั้งแต่เด็กจนถึงตอนเนี้ยคือตอนเด็กๆไม่ค่อยมีตอนแบบชาวเน็ตนั่นแหละชาวเน็ตจุ่มยับหรอมีชาวเน็ตแบบเวลาเราไปออกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราไปยืนกับพี่ๆท่านอื่นนะแสดงท่านอื่นแล้วซึ่งสูงกว่าพี่มานึกออกป่ะซึ่งเราแบบ
แบบเราก็จริงๆเราก็มาตรฐานหญิงไทยนึกว่าไหมแล้วพอไปอยู่ตรงนั้นนะเขาก็จะเหมือนเทียบความสูงแล้วพวกทีงานอย่างเงี้ยแบบพวกงานแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ให้รองเท้าเราสูงพี่มานึกออกป่ะเราก็ไม่สามารถเลือกรองเท้าตัวเองอะไปใส่หรือไปสู้กับเขาได้จริงๆเราก็สู้กับเขาไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าพอไปยืนตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยพอเทียบเฟรมกันอะโอเคคนมันก็จะพูดว่าก้าวหน้าสวยนะแต่ว่าแบบพอไปยืนกับคนอื่นแล้วมันดรอปเหมือนแบบเพราะเราตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยแต่ไม่เลยสำหรับพี่คือก้าวนี่คือใครยังไม่เคยเจอก้าวตัวจริงพี่ว่าก้าวปุกปิกนะหมายถึงว่าแบบมันมีความแบบมันแบบไซส์ผู้หญิงไทยอ่ะแต่ก่อนอะพี่มาก็เสียเซลล์เพราะก็รู้สึกว่าแบบฉันไปยืนกับแบบต่างชาติไม่ค่อยได้เลยเพราะเราตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าพอโลกมันเปิดกว้างขึ้นเวลาเราไปแบบงานแฟชั่นต่างประเทศอ่ะมันเปิดกว้างขึ้นจริงๆคือคนอื่นเขาก็ตัวเล็กเหมือนกันแล้วเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเปิดกว้างมากขึ้นอย่างเพศหรือว่าแบบส่วนสูงอะไรเงี้ยมันเปิดกว้างมากขึ้นจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เราก็สวยในแบบของเราได้เลยใช่เพราะเราก็ทำงานกับสมมติอย่างไอต่อนั่นแหละแรกคือต่อควรเมื่อยคอเราล่าสุดก้าวถ่ายละครกับดิวน้องดิวเจฟูดิวยิ่งสูงก็ต่ออีกมั้งดิวสูงดิว191อ่ะเป็นไงอ่ะแต่ก็ใส่ส้นสูงไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับออฟฟิศแต่ก็ต้องเงยอยู่ดีก็เงยอยู่ดีน้องก็คือสูงมากแล้วมุมกล้องในเรื่องดิวเป็นอย่างนี้อ่ะไม่ขนาดนั้นมันมีแบบแกปแบบอะไรอย่างเงี้ยดูได้แต่น่าดูนะเพราะว่าเวลาแบบเราเห็นแบบโอปป้าตัวใหญ่ๆมาอยู่แบบซีรีส์เกาหลีไงนี่มันจะแบบว่าเฮ้ยผู้ชายสูงมากแล้วผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยต่อไปพี่นั่งอย่างนี้ได้ปะพี่เริ่มเมื่อยได้เราก็สามารถโอบกอดอย่างเงี้ยเหมือนโอบมันโอบทำเป็นตัวอย่างงี้แต่ว่าศอกเราไม่ต้องไปข้างหลังมากแต่ว่าเราก็คือตอนเรากางเราจะรู้สึกถึงตรงปีกนิดนึงนะเราจะเกรงตรงปีกหลังเนาะหลังใช่กี้เหมือนเป็น how to ให้หนุ่มๆไปละถามถึงสาวๆดีกว่าอันนี้ก็เป็นอีกท็อปิกหนึ่งที่มีคนมาถามพี่เยอะมากว่าเวลาเขาจะไปทำอะไรเนี่ยเขาเรฟเฟรนซ์เขาเป็นก้าวจริงเหรอใช่เยอะมากดีใจมากเลยนะคือก้าวไม่หายไปจากชีวิตพี่เลยเพราะว่าเป็นคำถามวนเวียนอย่างนี้ตลอดเคล็ดลับความสวยดูแลตัวเองยังไงดีกว่าแบบใครอยากสวยเหมือนก้าวต้องทำไงจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะคือก้าวออกกำลังกายบ่อยมากวิคนึงกี่ครั้งคือถ้าว่างถ้าก้าวแบบงานก้าวไม่ได้เช้ามากเริ่มตั้งแต่เช้านะก้าวก็คือไปออกตอนเช้าคือก้าวชอบออกกำลังกายตอนเช้ากี่โมงคือปั่นจักรยานก่อนเลยแบบ7 โมง 8 โมงก็ไปแล้วปั่นในบ้านไม่มันเป็นคลาสถ้าวันนี้มีงานสัก10 โมงก็ยังไปก็คือแบบรีบนอนเร็วเพื่อที่จะไปออกกำลังกายก่อนมันเหมือนเป็นการเหมือนแบบรีเฟรชตัวเองตอนเช้าอ่ะพี่มาร์ทเหมือนแบบคือก้าวอ่ะเป็นคนขี้หงุดหงิดแล้วเวลาแบบออกกองอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะบางทีแบบเจอคนเยอะปุ๊บนึงก็จะเย่ทำใสเยสคียี่อยู่ให้แหลกแต่ว่าเราไม่ได้ไงเราจะแบบแสดงความหงุดหงิดออกมาไม่ได้เราก็ต้องส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนเลยอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเราก็พอเราไปออกกำลังกายทุกวันนะเรารู้สึกว่าแบบความหงุดหงิดอ่ะมันน้อยลงเหมือนโตขึ้นแล้วฮอร์โมนมันก็ค่อนข้างเปลี่ยนอ่ะนึกออกป่ะแต่ว่ามันก็มีข้อดีนอกจากแบบรูปร่างเราดีคือมันระบายความเครียดประมาณนั้นป่ะใช่มันเหมือนแบบเราไปต่อยมวยหรือเราไปใช้แรงอะไรสักอย่างหนึ่งเหงื่อออกนู่นนี่นั่นมันรู้สึกแอคทีฟอะไรอย่างเงี้ยพี่หมอนี่เห็นไหมคืออยากสวยเนี่ยต้องเสียสละต้องยอมตื่นเช้าขึ้นไปปั่นจักรยานก่อนใช่แล้วนอกจากพิลาทิส9มีดำน้ำด้วยใช่ไหมใช่ก็ไปดำน้ำด้วยมันไม่เคยเจอน้ำอันไหนหนาวเท่าครั้งนั้นที่เราไปดำหนาวจะตายพี่มาแบบควันออกหัวก็ทำได้ใช่คือจะบอกว่าตอนฝากไว้มันมีเรื่องตลกอันหนึ่งคือเมืองไทยไม่เคยหนาวแต่ปีที่เราถ่ายฝากไว้คือเราถ่ายในน้ำหมดแต่เดือนนั้นอะเป็นเดือนที่เมืองไทยหนาวที่สุดใช่แล้วถ่ายตอนกลางคืนหนาวมากพี่มาจะเป็นตัวหลีดเรื่องแล้วพี่มาเข้าฉากตั้งแต่กี่โมงวันนั้นที่พี่น็อกไปเลยฮะพี่ล่วงไปเลยน็อกไปเลยแล้วควันออกหัวถ่ายคือล่วงไปเลยประสบการณ์ชีวิตนั่นแหละสนุกดีตอนฝากไว้โดนผีหลอกด้วยเฮ้ยจริงปะใช่เล่าดิคือพี่นอนกับไอ้ต่อใช่แล้วมันก็จะมีที่ต้องวางของเลยเนี่ยคือสมมติมันเป็นห้องรับแขกใช่แล้วก็เป็นห้องพี่จิมกับห้องพี่กับต่อพี่นอนกับต่อ5 วันติดกันแต่ว่าคืน1 2เนี่ยต่อนอนแล้วต่อเป็นคนสวดมนต์ก่อนนอนสวดชินบัญชรเต็มบทสวดเสร็จปุ๊บดูโคนันส่วนพี่ก็หลับไปตั้งแต่มันเริ่มสวดนั่นแหละแต่1 2เนี่ยต่อนอนคืนที่3ต่อไม่นอนพอเริ่มต่อไม่นอนคืนแรกพี่ก็ตื่นขึ้นมาตอนปุ๊บตี3แบบคือพี่ตื่นขึ้นมาแล้วพี่หันไปดูนาฬิกาแบบเข็มสะบัดตี3พอดีกรึ๊ด
แต่พี่ตื่นเพราะว่าพี่ฝันว่าพี่ขี่มอไซค์แบบเร็วมากแล้วพี่ขึ้นสะพานเลยพี่ก็ตกน้ำพี่ก็ในใจคิดว่าแปลกนะเพราะว่ามันกรึกตี 3พอดีพี่ก็เลยไม่คิดอะไรแต่พี่ง่วงพี่เลยนอนต่อคืน 4ต่อยังไม่กลับมาคืน 4ปุ๊บพี่ฝันแบบเดิมแล้วพี่ก็ขี่มอไซค์สะดุ้งฮึดตื่นขึ้นมาเข็มแม่งกรึกตี 3เหมือนเดิมพี่ว่าอันนี้ไม่ปกติแล้วพี่ว่าอย่างแปลกพี่ก็เลยนอนไม่หลับแล้วปุ๊บพี่นอนตะแคงอยู่นี้อันนี้ประตูห้องแล้วเวลาคนจ้องเราอ่ะมันจะรู้สึกว่ามีอะไรจ้องมีคนจ้องแบบนั้นเลยแล้วแบบอย่างชัดคือจ้องแบบเหมือนฟิลคนแบบไม่มีมารยาทคือแบบรู้เลยว่าจ้องอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแบบนี่จ้องค้างขนาดนี้อยากหันไปดูว่ะแต่ตัวแข็งนี่ไอ้มาร์ทเอาหน่อยดิไม่พลิกจนสุดท้ายพี่แบบสวดมนต์ในใจแล้วแบบไม่ไหวแล้วพี่จะไม่ได้หันไปดูแล้วพี่กะจะแบบเดินสไลด์ตัวหันหลังไปเลยแล้วเปิดประตูออกไปหาพี่จิมเลยเฮ้ยแต่พี่อะไม่หันไปมองเลยนะพี่สไลด์ตัวอย่างงี้พี่สไลด์อย่างเงี้ยพี่ลุกขึ้นมาปุ๊บคือเรื่องที่จะไม่มองไปเพราะพี่สมมติว่าถ้าเห็นอะไรพี่จะได้ไม่สบตาแล้วเสร็จปุ๊บพี่ก็บิดประตูห้องของพี่ปุ๊บแต่จังหวะช็อตเอามือไปจับกรปุ๊บอะสันหลังพี่แบบรู้ว่าเป็นไททันอะแบบวาบขึ้นมาแบบโอ้โหอย่างชัดพี่เข้าใจเลยว่าแบบคนแบบเสียวสันหลังเป็นยังไงค้างอยู่นั้นประมาณ3 วิแล้วพี่บิดออกไปได้ปุ๊บพี่ก็ไปทุบห้องพี่จิมพี่จิมไม่เปิดมันหนังผีเลยพี่จิมใครมาร์ทพี่จิมมาร์ทไหนพี่บอกมาที่เล่นหนังพี่ไงพี่ผีจะทำหนังผีพี่จิมอ๋อแล้วก็เปิดประตูเกิดอะไรขึ้นปิดประตูก่อนผมเล่าพี่จิมบ้างพี่จิมบอกนี่อะไรวะนอนพี่จิมก็ง่วงก็เลยนอนไปด้วยความรวดเร็วนอนข้างพี่จิมแล้วตำแหน่งห้องมันติดกันใช่ป่ะมีนิดนึงคือตู้เสื้อผ้าตำแหน่งห้องพี่อะตู้เสื้อผ้ามันหันหลังให้ห้องพี่จิมคือมันติดกันในห้องอะมันมีห้องรับแขกตรงกลางเป็นห้องย่อยนะตู้เสื้อผ้าแม่งทุบแบบตึ้งพี่ทุบมันทุบใส่หน้าเราอะแต่ว่าทุบจากอีกห้องนะพี่บอกพี่จิมตื่นพี่เขาทุบห้องทุบพี่จิมไหนตอนพี่จิมตื่นปุ๊บไม่ทุบแล้วเขาก็นอนแบบพี่จิมก็นอนต่อแล้วก็สักพักหนึ่งทุบอีกทีนึงปึ้งกูไม่นอนแหละเสร็จปุ๊บก็จนเช้าแล้วก็ไปบอกกองถ่ายว่าพี่ผมโดนเนี่ยอย่างเงี้ยฟิลเนี้ยพี่ย้ายโรงแรมให้ผมหน่อยแบบผมโดนตู้เสื้อผ้าแบบเป็นไม้ทุบอะไรประมาณเนี้ยพอย้ายโรงแรมปุ๊บตู้เสื้อผ้ามาเป็นแบบรูดซิปอะเป็นนะกูกลัวกว่าเดิมอีกนึกออกปะนั่นแหละอันนี้ประมาณนี้ที่พี่เจอช่วงถ่ายหนังพี่เล่าซะยาวเลยมาเข้าเรื่อง9เรื่อง9แล้วก็มีแฟนมีตติ้ง10 ปีก็บอกแล้วเราอาวุโสในวงการแล้วพี่มาเราอยู่แบบพร้อมกันนะใช่ก็10 ปีเป็นไงบ้างแบบพอมีตติ้งครบ10 ปีทำไมเธอไม่ทำบ้างเดี๋ยวก็ทำเขาทวงมาแล้วแหละแต่รอบก่อนโควิดเลยเลื่อนมาก็จริงๆอะมีตติ้งแรกอะคือแฟนคลับทำให้แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างอายุเยอะแล้วอะแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยมัน10 ปีแล้วนะก็เลยแบบทำอะไรให้เขาหน่อยแบบที่เราอยากจะทำเองเพราะเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราอายุเยอะไปมากกว่านี้เราจะมีแรงทำให้เขาไหมคือไม่มีแรงไปทำมีตติ้งเลยใช่คือแบบสมมติว่าผู้หญิงเราอายุ30มันจะเริ่มงอแงแล้วเว้ยนึกออกปะตอนนี้มัน28อะมันก็เลยรู้สึกว่าทำซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำในแบบที่เราอยากจะทำอยากจะแก้ตัวจากครั้งที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันออกมาเป็นไงมันอบอุ่นไหมอบอุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกมาแบบเราก็จัดการออกมาดีโอเคแล้วแฟนคลับก็ได้เพื่อนใหม่ในนั้นเราก็ดีใจถ้าต่อไปนี่ทำอย่างงี้นะพี่มาแล้วเราก็ทวิสช่วงเอวแต่ว่าเราก็ต้องเกรงพุงไว้นะแล้วก็พี่มาอย่าแบบเหมือนผ่อนไหล่นะอย่าให้มันอย่างนี้ขึ้นนะเพราะนั้นไหล่เราจะตึงเราจะเกรงห้ามห่ออย่างนี้ก็เกรงพุงทวิสโอ้ถ้าครูพิรทิศสวยเท่าก้าวพี่ว่ามันก็พอแล้วแบบแบบมาสอนเราอย่างเงี้ยนะพี่มีแรงเล่นหน่อยนี่ไปถามก้าวถึงตอนฮอร์โมนหน่อยดีกว่าตอนนั้นน่ะให้พูดถึงแก๊งนั้นน่ะใครเวิร์กสุดมีจัดอันดับไหมจัดอันดับพี่มาหล่อนะฮอร์โมนอ่ะพี่มาพี่พีชใช่ไหมพี่จริงอ่ะฮอร์โมนอ่ะสมัยนั้นอ่ะคือพี่พีชเนี่ยตัวท็อปเนาะพี่มาที่เราคุยกันน่ะพี่มาเนี่ยเขาจะชื่นชมพีชพัชระมากเขาจะเป็นเพื่อนสนิทซีกับพีชพัชระจะมาแซวว่าแบบโหลงรูปอะไรก็ได้นะแล้วเขาคนไลค์ตั้ง30,000เลยอย่างเงี้ยโหลงอะไรแบบไม่ต้องก้าวจำได้ด้วยเหรอพี่จำไม่ได้เลยนี่นะแบบคุยกับต่อบอกว่าเนี่ยดูดิมันลงอะไรของมันก็ไม่รู้ไลค์30,000อะไรอย่างเงี้ยคือเขาฮอต
ไงตอนนั้นคือพี่พีทเขาจะฮอตจากแบบนี่ซักซีด ทักซีแล้วแบบด้วยนักดนตรีด้วยแบบสไตล์มันนะ แบบหล่ออะไรอย่างเงี้ยดูแบบคุณชายดูคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย มันหายไปไหนแล้ว แบบก้าวพูดถึงพี่ก็รู้สึกว่ามันไปไหนบ้างคือมันแบบขาดการติดต่อแก๊งไปเลย มันทำเพลงทำสกอร์ทำสกอร์เดี๋ยวนี้เขาเปิด ให้อะไรไปทำจริงจังเลยเขาทำจริงจังเขาทำสกอร์ให้หนังให้ละครอะไรของเขาก็ไม่รู้แล้วก็เขาทำโปเตโต้คอนเนอร์ เป็นไฟล์ ใช่อันนั้นก็หุ้นกับเพื่อนหลายคนแต่ก้าวเล่นละครกับพีทมานี่ใช่ก็เพิ่งเล่นด้วยการล่าแก้วของพี่กู่ป่ะใช่มันก็พูดมากเหมือนเดิมแล้วตอนนั้นพี่เป็นยังไงบ้างตอนฮอร์โมนอ่ะพี่จำไม่ค่อยได้พี่เป็นเกรียนๆปะไม่จะรู้สึกว่าตัวโดนแกล้งที่สุด เพราะว่าพี่แกล้งไม่มันจะเป็นแก๊งไอพีทก่อนแล้วมาต่อแล้วมาพี่มันจะมีช่วงจัดให้ตัวจัดอันดับด้วยว่าใครแกล้งตัวเยอะสุดมันก็จะเขาเรียกว่าเบียดแรงกันพีทมาต่อสลับกันขึ้นแต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแกล้งตัวแต่แกล้งน้องเพราะน้องน่ารักดูคนรักตัวเหงื่อออกขาเลยวันนี้หอมปากหอมคอแต่ว่าพี่อยากรู้ว่าก้าวเล่นอันนี้เป็นปะได้จริงเหรอแต่ว่ามันค่อนข้างแบบว่าโชว์สักท่าได้ไหมต้องเลือกท่ามานะเดี๋ยวพี่จะขึ้นตามก้าวหนึ่งท่าเดี๋ยวเราเลือกท่าได้แล้วพี่มาทำตามก้าวนะก้าวทำก่อนแล้วพี่ค่อยขึ้นมันได้เล่นทีละคนนี่ได้เดี๋ยวก็ทำให้ดูแล้วพี่มาทำให้เหมือนนะไปเลยเดี๋ยวก้าวจะโชว์ท่าเดินบนไอ้สิ่งนี้ผมยังงงเลยว่ามันเดินได้จริงๆเหรอแต่นี่มันเดินไม่ไปจริงๆนะเดินเป็นลิกแฟร์เลยอะยกสะโพกขึ้นตีลังกาไปเอาข้อเท้าวางบนบ่าข้อเท้าวางบนบ่าโอเคโอเคต้องยืดขาชัดอกประมาณนี้ปุ๊บก้าวขากลับไปข้างหนึ่งเสียวว่ะวางขาพาดมาแล้วขาข้างนึงลงมาด้านล่างครับวางผ้าสีดำพี่มาลองทำจำได้ไหมไม่เอาละไม่พี่เสียวคือพี่รู้สึกว่าตอนกลับไปมันแปลกมากพี่รู้สึกไม่ปลอดภัยแต่ขอบคุณพี่บอมมากครับโอเคผมเรียนรู้มาแล้วผมไม่เหมาะกับพี่เลยจริงๆมันต้องใช้ครูนะคือรู้สึกว่าเมื่อกี้ยังโอเคแต่ถ้าคุณจะมาอันเนี้ยแล้วไม่มีครูอันตรายมากเซฟวันนี้ขอบคุณมากเลยพี่แบบขอบคุณค่ะพี่มารู้สึกพี่แบบพี่รู้สึกว่าหายคิดถึงเลยนะได้อัปเดตแพทสุดท้ายก้าวอัปเดตผลงานหน่อยมีอะไรฝากคนแฟนๆได้ติดตามอะไรยังไงก็ตอนนี้มีเฟซเลิฟรักไม่รู้หน้านะคะกับน้องดิวเจสุนะคะที่ช่องจีมทีวีแล้วก็มีของช่อง3นะคะเกมกับกระทิงกำลังจะออนแอร์เร็วนี้ค่ะซึ่งอะไรออนแอร์ก่อนน่าจะเฟซเลดก่อนแล้วก็ต่อด้วยละครเลยแล้วก็ใช่เกมเป็นว่าแบบถ้าใครสายวัยรุ่นชอบซีรีส์ก็มีละครผู้ใหญ่หน่อยก็มีฮอตมากแล้วช่องเราด้วยก้าวทำช่องด้วยป่ะใช่ก็ทำช่องแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำนั่นแหละแต่พี่ไปดูมันเป็นวอล์กน่ารักใช่แบบถือกล้องเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเป็นฟิลแบบรายการจ๋าอะไรเงี้ยถือวอล์กเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็ก้าวกับสลานะคะไป subscribe ก็ได้โอเควันนี้ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะนี่ขอบคุณก้าวบ๊ายบายขอบคุณค่ะคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณโรงเรียนพิลาทิสนะครับ Power Breathe นะครับนี่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ไปดูคลิปอื่นๆของมาจุได้นะครับที่ตรงนี้เลยรวมไปถึงคลิปอื่นในช่องมีนาคมตรงนี้